วัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับรถตัดหญ้านะครับจะเป็นเครื่อง Honda GXV 160นะครับตัวนี้จะความจุของน้ำมันหล่อลื่นจะอยู่ที่650ซีซีนะครับก็ไม่ถึงลิตรนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการวัดน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ผมมักจะเปลี่ยนตอนที่ใช้งานไปประมาณ100ชั่วโมงนะครับ100ชั่วโมงนี้คือ100ชั่วโมงการใช้งานนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับจะมีน็อตที่เอาไว้หมุนสำหรับให้น้ำมันเครื่องไหลออกนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในส่วนของโครงรถนะครับโครงรถจะไม่มีรูนะครับก็คือเวลาเราเปิดออกเนี่ยมันจะต้องมีรูน้ำมันเครื่องให้น้ำมันเครื่องไหลเนาะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีต้องเจาะโครงรถเพื่อให้น้ำมันเครื่องออกแต่ผมว่ามันไม่โอเคนะครับถ้าวิธีการแบบนั้นนะครับมันก็เลอะเทอะเนาะเวลาเปิดลงก็จะเลอะเทอะนะครับเดี๋ยวเรามาทำอีกวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำอะไรมันทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก่อนนะครับที่มันจำเป็นในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็คืออันแรกก็จะเป็นกระป๋องนะครับสำหรับเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องเก่าที่เราจะเทออกนะครับอันที่2ก็จะเป็นกลวยนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องกลับเข้าไปนะครับวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับก่อนอื่นเราจะปรับตัวนี้ให้ขึ้นสูงสุดก่อนนะครับเวลาเทมจะได้ง่ายนะครับแล้วก็หมุนนี่ออกนะครับหลังจากที่เราหมุนก้านนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเทนะครับเราก็กะให้ดีนะครับเราก็จะเทลงไปให้หมดเลยนะโอเคครับแค่นี้ก็ออกหมดแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่เราถ่ายออกมานะครับก็จะดำปีทีเดียวนะครับอันนี้เราจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไปนะครับทีนี้เราจะมาใส่น้ำมันเครื่องกันนะครับก็จะเป็นของ Honda เนี่ยแหละครับความจุของน้ำมันหล่อลื่นนะครับจะอยู่ที่650ซีซีนะตรงขีดนี้ก็ประมาณ500ซีซีนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นขวดลิตรนะครับเดี๋ยวเรากลวยใส่เข้าไปนะครับเราจะเทลงไปให้ถึงตรงประมาณนี้นะครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งนี้ก็ประมาณ500ซีซีนะอันนี้จะใช้อยู่650ซีซีนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับเทลงไปเลยนะครับเทไปเราก็ดูไปนะครับว่ามันถึงประมาณนั้นหรือยังโอเคน่าจะได้แล้วนะครับเวลาเราวัดนะครับก็เสียบไปแบบนี้ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องหมุนลงไปนะครับเราขึ้นมาดูนะครับเห็นไหมครับมันจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับเผื่อหมุนตัวนี้เข้าไปอีกก็จะถึงตรงนี้พอดีเพราะฉะนั้นอันนี้คือได้แล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็เป็นการเปลี่ยนแบบง่ายมากนะครับไม่จำเป็นต้องไปเจาะตัวถังอะไรสักอย่างนะครับไม่ต้องมาหมุนตรงนี้ด้วยนะครับแค่เทออกก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผมจะเปลี่ยนทุกๆ100ชั่วโมงทำงานนะครับก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับบางทีน้ำมันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าดำปีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมก็เปลี่ยนแล้วเพราะผมนับชั่วโมงทำงานเอานะครับโอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านบ้างนะครับที่มีรถตัดหญ้าลักษณะแบบนี้นะครับถ้าหากว่าท่านไหนชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมสวัสดีครับ